이번 성회 참석차 태국을 방문한 이용훈 목사를 위해 지난 7일 태국 실업인 주최로 환영 만찬이 열렸습니다. 9일에는 순복음 아세안 총회 인도차이나 지방에 선교사 오찬이 있었습니다. 또한 태국교회 대표 부단장들이 오용기 목사와 이용훈 목사에게 감사패와 기념품을 전달했습니다. 지난 8일과 9일 이틀 동안 이용훈 목사는 믿음과 성령을 주제로 세미나를 인도했습니다. 할렐루야. 할렐루야. 주님의 이름을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระนามของพระเจ้า 오늘은 특별히 믿음에 대해서 함께 말씀을 나누기 원합니다. ในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับความเชื่อ 신앙생활에서 믿음처럼 중요한 것이 없습니다. เมื่อเรารับใช้พระเจ้าหรือเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้านั่นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด 우리가 믿음으로 우리의 신앙이 출발하고 ความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินงานของคริสเตียนทุกคน 그 믿음의 출발은 예수님을 나의 구세주로 믿는 것입니다. การเริ่มต้นนั้นต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของส่วนตัวเรา 그리고 우리가 말씀을 믿고 실천함으로 믿음이 성장합니다. และหลังจากนั้นเราเชื่อวางใจในตามพระวจนะของพระเจ้าทำให้ชีวิตคริสเตียนของเราเติบโตขึ้น 우리의 신앙생활은 처음부터 끝까지 믿음의 생활입니다. ฉะนั้นตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงสุดท้ายคือชีวิตคริสเตียนเต็มไปด้วยความเชื่อนั่นเอง 미국에서 교회 지을 때 얘기를 이어가겠습니다. ก็อยากจะเล่าต่อในเรื่องก่อนเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา 교회 그 당시 은행 구자에 14,000불밖에 없었습니다. ในบัญชีของคริสตจักรเนี่ยเหลือแค่ 14,000 เหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง 그런데 교회 건축할 때 총 필요한 돈이 땅을 사고 교회를 짓는데 300만 불이 필요했습니다. 300만 불. แต่งบประมาณทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือต้องการ3 ล้านเหรียญสหรัฐ 그러나 우리는 거의 아무것도 없는 상태에서 시작했습니다. ก็ 10,000 กว่าเหรียญนั้นหมายถึงว่าเกือบศูนย์เลย 믿음으로 시작했습니다. เริ่มต้นด้วยความเชื่อ 기도하기 시작했습니다. แล้วพี่น้องทุกคนคุกเข่าอธิษฐาน 기도하고 또 기도하고 또 기도했습니다. อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก 아침에도 기도하고 저녁에도 기도하고 하루에 2번씩 교회 모여 기도했습니다. ช่วงเช้าก็ร่วมอธิษฐานและช่วงค่ำก็ร่วมกันอธิษฐาน 하루에 3명 4명씩 금식하며 기도했습니다. แล้วก็ทุกวันก็หลายคนก็อธิษฐาน 시간이 지나가면서 하나님께서 교회를 복주시기 시작했습니다. เวลาผ่านไปและพระเจ้าอวยพรเหนือคริสตจักรของเรา 성도들 마음에 믿음이 자라기 시작했습니다. แล้วก็หัวใจของพี่น้องทุกคนความเชื่อจะโตขึ้นและโตขึ้นอีก 처음에는 할 수 없다 안 된다고 생각하는 사람이 이제 될 수 있겠다 가능하다는 꿈을 갖게 됐습니다. ตอนแรกพี่น้องสมาชิกหลายคนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่เริ่มต้นมีความว่าเราจะทำได้เราจะทำได้ 믿음은 날마다 자라나야 합니다. แล้วความเชื่อนั้นเราต้องจึงเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน 여러분 모두가 큰 믿음의 사람들이 되시기를 바랍니다. ขอพี่น้องทั้งหลายทุกคนมีความเชื่ออย่างใหญ่ยิ่งของพระเจ้า 저는 처음에 순복음교회 나왔을 때 교회가 2,000명이었습니다. ข้าพเจ้าตอนแรกที่เข้าไปเป็นสมาชิกของคริสตจักรโยโดฟูลกอสเปลเชิร์ชสมาชิกเวลานั้น 2,000 คน 그런데 이 2,000명의 성도가 몇 년이 되지 않아서 10,000명이 됐습니다. ก็เพียงไม่กี่ปีก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 10,000 คน 그래서 여의도에 교회를 짓게 되었습니다. แล้วก็สร้างอาคารใหม่ของโยโดฟูลกอสเปลเชิร์ช 조영기 목사님께 하나님께서 2,000명에서 10,000명의 꿈을 주셨을 때 10,000명이 됐습니다. พระเจ้าทรงประทานความหวังใหม่กับอาจารย์โจมีความหวังก็จะทำให้คริสตจักรโตขึ้นเป็นจำนวน 10,000 คน 10만 명의 꿈을 줄 때 10만 명이 됐습니다. และพระเจ้าทรงประทานความฝันให้กับอาจารย์โช 100,000 คนก็บรรลุถึง 100,000 คน 20만 명의 꿈을 갔을 때 20만 명이 됐습니다. ทรงประทานความหวัง 200,000 นั้นบรรลุถึง 200,000 30만 명의 꿈을 갔을 때 30만 명이 됐습니다. มีความใน 300,000 ก็บรรลุถึง 300,000 그가 50년 목회를 하고 은퇴할 때 교회가 78만 명이 됐습니다. แล้วตลอด 50 ปีที่อาจารย์โชได้รับใช้ในฐานะเป็นศิษย์พิบาลก็สมาชิกเพิ่มขึ้นมาเป็น 780,000 คน 5명에서 78만 명이 된 것입니다. คือเริ่มต้นจาก 5 คนและเพิ่มขึ้นมาเป็น 780,000 믿음이 날로 큰 믿음으로 성장해서 복을 받게 된 것입니다. ความเชื่อจะโตขึ้นและโตขึ้นอีกโตขึ้นและโตขึ้นอีก 여러분 모두가 큰 믿음의 사람들로 변화되기를 바랍니다. ถ้าพี่น้องทั้งหลายมีความเชื่อใหญ่ยิ่งความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามาถึงชีวิตของพี่น้องแน่นอน 할렐루야. ฮาเลลูยา
그래서 워싱턴에서 교회를 짓기 시작했을 때 성도들 마음에 믿음이 들어가니까 교회가 부흥하기 시작했습니다. ฉะนั้นเมืองวอชิงตันดีซีที่สร้างคริสตจักรใหม่แล้วก็พี่น้องมีความเชื่อมันโตขึ้น 그래서 이 교인이 300명이 넘어간 후에 교회가 아름답게 지어지기 시작했습니다. แล้วสมาชิกจาก 50 คนเพิ่มขึ้นมาเป็น 300 แล้วก็ถึง 300 ก็จะสร้างอาคารใหม่เรียบร้อย 교회를 짓겠다고 선포한 후에 교회가 완성되기까지 약 6년이 걸렸습니다. หลังจากประกาศชัดเจนว่าจะสร้างอาคารคริสตจักรใหม่ก็ใช้เวลา 6 ปีก็จะสำเร็จในสร้างอาคารใหม่ 6년 후에 교회가 아름답게 지어졌습니다. แล้วก็สำเร็จในการสร้างอาคารใหม่ภายใน 6 ปี 우리 조영기 목사님 모시고 헌당 예배 드릴 때 1000명이 넘는 성도가 함께 모여 예배를 드렸습니다. เมื่ออาจารย์โชที่จะเข้ามาแล้วก็พิธีถวายอาคารใหม่ก็พี่น้องสมาชิกเต็มในห้องมากกว่า 1,000 คน 그러므로 여러분 믿음을 갖고 출발하면 이미 그것은 소유한 것입니다. เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเริ่มต้นด้วยความเชื่อเราแน่ใจว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา 이미 이루어진 것입니다. สิ่งนั้นสำเร็จในใจของเรา 믿고 결코 의심하지 않게 되기를 바랍니다. แล้วก็เชื่อแน่ใจไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป 믿고 믿음으로 전진하고 또 전진하고 전진 나가면 반드시 그 꿈이 이루어지는 것입니다. เชื่อแล้วปฏิบัติตามพระเจ้าทรงกระทำสิ่งใหญ่กับเราทั้งหลายแน่นอน 첫째로 믿음은 거룩한 꿈을 꾸는 것입니다. คือประการแรกที่ต้องจดจำไว้นะความเชื่อคือเรามีความหวังใจในพระเจ้า 둘째로 믿음은 이 하나님의 말씀에 근거를 두는 것입니다. ประการที่สองความเชื่อต้องอยู่ในพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้า 히브리서 11장 3절은 믿음으로 모든 세계가 하나님의 말씀으로 지어진 줄을 우리가 아나니라고 말씀했습니다. ข้อที่สามกล่าวไว้อย่างนี้ว่าโดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลโดยพระดำรัสของพระองค์ 이 온 우주 만물이 하나님 말씀으로 지어졌습니다. คือโดยพระดำรัสของพระองค์พระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทุกสิ่งบนโลกจักรวาลนี้ 우리가 우리의 믿음의 기초를 하나님 말씀에 두어야 합니다. เรามีความเชื่อหนักแน่นในพระวจนะของพระเจ้า 우리들의 생각에 믿음의 기초를 두면 안 됩니다. ไม่ใช่ว่าความเชื่อนั้นมาจากความคิดของเรา แต่ความเชื่อนั้นมาจากพระวจนะของพระเจ้า 우리의 생각은 제한적이고 부족하고 완전하지가 않습니다. ความคิดของเรานั้นมีขีดจำกัดและไม่สมบูรณ์ 하나님의 말씀 불가능이 없습니다. แต่พระวจนะของพระเจ้านั้นสมบูรณ์แบบและทุกสิ่งทำได้โดยพระคำของพระเจ้า 그러므로 믿음은 우리 인간의 생각을 하나님의 생각으로 바꾸는 것입니다. ความเชื่อนั้นทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนเป็นความคิดของพระเจ้า 말씀이 여러분의 생각을 사로잡을 때 큰 믿음의 사람이 되는 것입니다. เมื่อพระวจนะของพระเจ้าครอบงำความคิดของเราเราจึงจะเป็นผู้ที่มีความเชื่อใหญ่ยิ่งของพระเจ้า 저는 매일 새벽 3시 반 정도에 깹니다. ข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาทุกวันประมาณ 3:30 제일 먼저 일어나서 세수하고 성경을 봅니다. อันดับแรกที่ทำก็คือเปิดพระคำของพระเจ้าและอ่านพระคำของพระเจ้าเป็นกิจวัตรประจำวัน 말씀을 읽고 기도합니다. อ่านพระคำของพระเจ้าและได้คุกเข่าอธิษฐาน 그러면 언제나 마음이 기쁩니다. ถ้าเป็นเช่นนั้นความสันติสุขที่เกิดมาจากจิตวิญญาณลึก 말씀이 나를 새롭게 합니다. ๆพระวจนะของพระเจ้าทำให้ชีวิตจิตวิญญาณของข้าพเจ้าสดใหม่ 말씀이 나에게 기쁨과 평안을 줍니다. พระวจนะของพระเจ้าทำให้ชีวิตจิตวิญญาณของข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดี 말씀이 우리에게 능력을 줍니다. พระวจนะของพระเจ้าทำให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีฤทธิ์เดช 우리가 말씀을 따라 살기만 하면 기적은 임합니다. เมื่อเราทำตามพระวจนะของพระเจ้าการอัศจรรย์เกิดขึ้นแน่ 말씀에 순종하는 주님의 사람들이 되기를 ขอ 바랍니다. พี่น้องทั้งหลายทุกคนเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า 말씀에 순종하면 복을 받습니다. เมื่อเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าพระพรของพระเจ้าจะตกอยู่เหนือชีวิตของเราแน่นอน 말씀에 순종하면 축복이 다가옵니다. เมื่อเราเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าพระพรจะมาแน่ 하루는 예수님이 말씀을 전하시러 나가셨는데 베스다 광야에서 하루 종일 말씀을 전하셨습니다. สักวันหนึ่งองค์พระเยซูคริสต์ได้สั่งสอนประชากร 얼마나 말씀이 은혜가 오는지 하루 종일 저들이 말씀을 들으면서 굶주렸습니다. ตลอดทั้งวันที่ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าแล้วก็ทุกคนที่สนใจใส่ใจในพระคำของพระเจ้า 왜냐하면 말씀을 듣느라고 하루 종일 굶었기 때문에 매우 배가 고팠습니다. แต่ลืมกินข้าวแต่ยังไงก็ตามอย่างถึงเย็นแล้วมันหิว
성경을 보면 예수님이 그들을 불쌍히 보셨다 그랬습니다. ในพระคัมภีร์สังเกตเลยว่าพระองค์ทรงสงสารพวกเขา 그래서 저들에게 먹을 것을 주라고 예수님이 명령하신 것입니다. ฉะนั้นพระเจ้าตรัสกับสาวกว่าเจ้าทั้งหลายต้องให้อาหารให้กับพวกเขา 예수님이 명령하셨습니다. พระเจ้าตรัสนะ 저들에게 먹을 것을 줘라. เพราะพระเจ้าทรงสั่งให้สาวกว่าเจ้าทั้งหลายต้องมอบอาหารให้กับพวกเขา 빌립이라는 제자가 와서 말합니다. และฟิลิปเป็นสาวกคนหนึ่งเข้ามาทูลต่อพระองค์ 선생님, 여기 있는 사람을 다 먹이려면 200데나리온이 있어도 부족하겠습니다. โอ้พระอาจารย์เจ้าข้าก็จำนวนเท่านี้ก็จะนับแล้ว200เดนาเรียนก็ไม่พอเพื่อที่จะเลี้ยงอาหารให้กับคนเหล่านั้น 이 많은 돈이 있어야 사람들 사서 먹을 텐데 불가능합니다. เราต้องการสตางค์เพื่อที่จะเลี้ยงอาหารให้เขาแต่ไม่มีตังค์ 그는 안 된다고 보고했습니다. เขารายงานต่อพระองค์ว่าเป็นไปไม่ได้ 불가능하다고 보고했습니다. มันทำไม่ได้ 어렵다고 보고했습니다. มันยาก 그런데 안드레는 말씀에 순종했습니다. แต่อันดรูสาวกอีกคนหนึ่งที่มารายงานต่อพระองค์ 그래서 안드레는 먹을 걸 갖고 온 사람이 없냐고 찾아봤습니다. และอันดรูก็สอบหาในทุกคนอยู่ว่ามีใครที่พกอาหารมาบ้างหรือเปล่า 그때 한 소년이 이거 저에게 엄마가 먹을 걸 줬는데 드립니다. มีเด็กคนหนึ่งที่อาหารที่พกมาด้วยความรักของมาม่านะแล้วก็เขาก็มอบอาหารนี้ให้กับอันดรู 보리떡 5개, 물고기 2마리였습니다. แล้วก็ขนมปัง5 ก้อนแล้วก็ปลา2 ตัวนะ 축복하고 감사결을 드리시고 나눠주셨습니다. แล้วพระองค์ทรงเอาอาหารนี้มาและอวยพรในเนื้ออาหารแล้วก็แจกจ่าย 잘 아시는 대로 거기 있는 사람 남자 어른만 5,000명. ในจำนวนเฉพาะผู้ใหญ่ผู้ชายจำนวน 5,000 กว่าคน 여자와 아이를 합하면 2만 명 넘는 사람이 다 배불리 먹고도 12바구니가 남았습니다. ฉะนั้นจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณ 20,000 แต่ทุกคนกินได้ยิ้มแล้วก็เหลือ12 กระบุง 믿음은 기적을 만들어냅니다. มีความเชื่อแล้วการอัศจรรย์เราจะเห็นได้แน่ 오늘도 기적은 일어나는 것입니다. ในวันนี้เราจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า 앞을 못 보는 맹인 바디메오가 있습니다. ปาติเมสเป็นคนตาบอด 태어날 때부터 앞을 못 봤습니다. ตั้งแต่ก่อนเกิดเขาก็มันมองไม่เห็น 근데 그가 소문을 들었습니다. แต่เขาได้ยินเรื่องราวของพระเยซู 메시아 예수가 왔는데 그는 모든 병을 다 고친다. พระเยซูพระเมสสิยามาเสด็จมาและเขาสามารถรักษาโรคทุกชนิดได้ 그래서 그 얘기를 들었을 때 믿음을 가졌습니다. แล้วปาติเมสได้ยินเสียงนี้มันในจิตใจของปาติเมสเริ่มมีความเชื่อ 예수를 만나기만 하면 난 눈을 뜰 것이다. เมื่อข้าพเจ้าได้พบองค์พระเยซูข้าพเจ้าจะมองเห็นได้ 예수님이 나의 눈을 뜨게 해줄 것이다. พระเยซูเท่านั้นทำให้ข้าพเจ้ามองเห็นได้ 그가 예수님 만나기를 간절히 사모했습니다. แล้วเขามีความปรารถนาที่จะพบพระเยซู 근데 어느 날 막 주변이 시끄러운데 예수님이 지나간다는 소리가 들려왔습니다. แต่สักวันหนึ่งได้ยินเสียงของคนเยอะแยะแล้วก็ได้ยินมาว่าพระเยซูมาพระเยซูมาเขามีความหวัง 그래서 그 소리를 듣고 그는 외쳤습니다. แล้วปาติเมสร้องเสียงดังขึ้นมา 다윗의 자손 예수여 나를 불쌍히 여겨 주옵소서. โอ้มันเป็นดาวิดเป็นบรรพบุรุษของดาวิดขอเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิด 성경을 보면 사람들이 그를 꾸짖었습니다. และในพระคัมภีร์คนหลายคนก็ห้ามเขา 시끄럽다 조용히 해라. อย่าส่งเสียงดังผู้ใหญ่มา 당신 거지로서 구걸이나 하기 위해서 시끄럽게 떠들고 그러냐. เอ้ยเป็นคนขอทานไปขอทานต่อ 성경을 보니까 더 크게 소리 질렀습니다. เมื่อคนห้ามที่ไหลเขาก็ส่งเสียงดังขึ้นสนั่นเลย 있는 힘을 다해 소리쳤습니다. และเสียงยังสุดเสียงของเขาว่า 주변에서 누가 뭐라도 상관이 없었습니다. พระเยซูเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด 다윗의 자손 예수여 나를 불쌍히 여겨 โอ้ 주옵소서. พระเยซูเจ้าข้าข้าพระองค์ต้องการพระองค์ 있는 힘을 다해 소리쳤습니다. และทรงเสียงดัง 예수님이 발걸음 멈추셨습니다. และพระองค์ทรงหยุดการเดิน 예수님이 그를 내게로 오게 하라. และพระองค์ทรงเรียกเขา 여러분 이렇게 기도하시기 바랍니다. 간절히 기도하시기 바랍니다. พี่น้องทั้งหลายต้องอธิษฐานด้วยสุดหัวใจเหมือนปาติเมอัส 예수님이 발걸음을 멈추실 그런 기적을 기대하시고 외쳐 기도하시기 바랍니다. เมื่อเราเรียกร้องพระเจ้าพระองค์ทรงหยุดต่อหน้าชีวิตของเรา 바디메오가 예수님께 달려왔습니다. ปาติเมอัสก็จะวิ่งไป 근데 성경을 보면 그냥 병 고쳐주신 게 아닙니다. แต่พระองค์ไม่ได้รักษาปาติเมอัสโดยเฉยเลย
물으셨습니다. แล้วถามกับปาติเมอัสอยู่อย่างนี้ว่า 내게 뭐 해주길 원하느냐? ข้าพเจ้าต้องการอะไรให้ข้าพเจ้าท 근데 바디메가 말을 합니다. 내가 보기를 원합니다. ำแต่ปาติเมอัสตอบทันทีว่าข้าพเจ้าอยากมองเห็น 내 믿음대로 될지어다. และพระองค์ตรัสกับเขาว่าตามความเชื่อของเจ้าเถิด 예수님 말씀하십니다. 내 믿음대로 될지어다. พระองค์ทรงตรัสกับพวกเราทุกคนว่าตามความเชื่อของเจ้าเถิด 오늘 여러분 모두에게 예수님 말씀하십니다. 여러분 모두에게 예수님 말씀하십니다. พระองค์ตรัสกับพี่น้องทุกคนในห้องนี้ 내 믿음대로 될지어다. ตามความเชื่อของเจ้าเถิด 내 믿음대로 ตาม 될지어다. ความเชื่อของเจ้าทั้งหลายเถิด 바디메와 같이 큰 기적을 다 체험하시기 바랍니다. เราทั้งหลายได้เห็นการอัศจรรย์เหมือนปาติเมอัส 여러분이 믿고 구하는 것을 주님이 듣고 응답하십니다. สิ่งที่เราเชื่อแล้วก็อ้อนวอนทูลขอต่อพระเจ้าพระเจ้าทรงฟังตอบคำอธิษฐานของเรา 우리 교회 그 성도님 한 분 가운데 25살 때 남편을 잃고 아들 하나만 둔 집사님이 있었습니다. ในสมาชิกคริสตจักรของเรามีแม่ไม้คนหนึ่งที่ตอนอายุ 25 ก็สูญเสียสามีแล้วก็ลูกแค่5 ขวบ 그 아들 하나를 데리고 평생 살았습니다. ลูกชายคนเดียวแล้วก็แม่ไม้คนนี้ก็จะเลี้ยงลูก 그래서 아들을 대학을 졸업시키고 아들이 잘 돼서 공무원이 됐습니다. และจนกว่าลูกชายก็โตขึ้นจบมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นข้าราชการ 그 시청에서 일을 했는데 일을 너무 잘해갖고 일을 많이 맡겼습니다. แล้วก็ลูกชายเขาก็สัตย์ซื่อทำงาน เพราะฉะนั้นมีงานเยอะแยะที่เขาทำ 그래서 일이 하도 많아갖고 집에 와서도 그 시청 일을 갖다가 와서 늦게까지 일을 했습니다. ก็ลูกเขาก็ได้สัตย์ซื่อทำงาน เพราะฉะนั้นทำงานได้เกิดผล ฉะนั้นคือหลังจากเลิกงานที่ออฟฟิศแล้วก็จะเอางานมาทำที่บ้านด้วย 같은 공무원 중에서 제일 일을 잘한다고 인정을 받고 있었기 때문에 일이 다른 사람보다 몇 배가 일이 많았습니다. บรรดาข้าราชการทั้งหลายก็ลูกชายเขาก็ได้รับการรับรอง เพราะฉะนั้นคนนี้มีความยินดีที่จะทำงานมากกว่าคนอื่น 그래서 늘 가족들이 걱정했습니다. แล้วก็ครอบครัวก็ห่วงใยต่อ 너무 과로하지 말라고 과로하지 말라고. อย่าทำงานมากเกินไปนะ 집에 와서 좀 쉬어야지. 집에 와서 밤늦게까지 일하면 되겠느냐. แล้วกลับมาบ้านต้องพักผ่อนพักผ่อนต่อเธอทำไมต้องทำงานต่ออยู่ที่บ้านด้วยล่ะ 아 그래도 내가 이거 일을 해야만 된다고 지금 나한테 여러 가지 여러 부서에서 일을 요청하기 때문에 이 일을 내가 해야 된다고 밤늦게까지 일을 했습니다. แต่ลูกเขาบอกว่านั่นคือเป็นความรับผิดชอบของข้าพเจ้าเองเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าต้องทำให้เสร็จ 어느 날 밤인데 부인이 잠을 자다 깨보니까 남편이 이상합니다. ครั้งหนึ่งที่ตอนกลางคืนที่ลูกชายคนนี้แหละที่ข้าราชการที่นอนหลับอยู่แต่ภรรยาของเขาตื่นขึ้นมากลางคืนแล้วก็มองเห็นมันสามีของเขามันแปลก 밤늦게 일하다가 쓰러졌는데 심장마비가 왔습니다. ๆมันทำงานจนหนักจนดึกแล้วก็เหมือนกับว่าหัวใจที่ไหวฮะ 그래서 급히 전화를 해서 앰뷸런스가 왔습니다. แล้วก็ทรงเรียกในรถพยาบาล 그런데 이미 심장이 멈춰서 살 가망이 없었습니다. แต่มันหัวใจก็ยุดเต้นแล้ว 그래서 병원에 가서 응급 처치를 해서 다시 의식은 돌아왔습니다. และส่งไปที่โรงพยาบาลห้องฉุกเฉินแล้วก็ทำการเร่งด่วนแล้วก็ทำให้หัวใจเต้นอีกครั้งหนึ่ง 의식은 돌아왔지만 이 뇌사 상태가 돼서 식물인간이 됐습니다. แต่ก็มันเหมือนกับว่ามันมีหัวใจเต้นอีกแต่ 그 제가 의사한테 들은 얘기인데 심장마비가 왔을 때 4분이 심장이 멈춰져 있으면 그 산소가 머리로 안 올라가기 때문에 뇌사 상태가 된답니다. ก็คุณหมอก็กล่าวไว้อย่างนี้ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจก็คือถ้าหากว่าหัวใจหยุดเต้นประมาณ4 นาทีกว่า 심장마비 왔을 때 빨리 응급처치를 해야지 4분이 넘어가면 이 뇌가 죽는답니다. ฉะนั้นเมื่อหัวใจวายปุ๊บเนี่ยต้องทำเร่งด่วนภายใน4 นาที 그래서 무의식 상태가 돼 버렸습니다. ฉะนั้นคือเป็นโคม่านะครับก็นอนอยู่โรงพยาบาล 어머니가 난리가 났습니다. แล้วก็คุณแม่ก็เสียใจอย่างสุด 자기 아들을 막 붙잡고 일어나라고 소리쳐도 아들은 아무런 반응이 없습니다. ๆแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลก็คุณแม่ร้องไห้แล้วก็มาเรียกลูกตื่นขึ้นมาแต่ลูกก็ไม่ตอบ 부인이 옆에서 붙잡고 웁니다. แล้วก็ภรรยาก็ร้องไห้ 어린아이가 둘인데 어린아이가 아빠 하면서 웁니다. แล้วก็ลูกทั้งสองก็จะร้องไห้ 중환자실에 들어갔는데 의사가 말하기를 가망이 없습니다. อยู่ในห้องฉุกเฉินแล้วก็คุณหมอก็บอกอย่างนี้ว่าไม่มีหวังแล้ว
깨어날 확률이 0.02%그러니까 거의 깨어날 확률이 없습니다. ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาใหม่ก็จะ 0.02% โดยประมาณ 깨어나도 이미 뇌가 죽었기 때문에 몸이 이렇게 마비가 되고 불구가 됩니다. ถึงแม้จะฟื้นขึ้น 장애가 옵니다. ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็จะไม่สามารถขยับตัวได้เป็นอัมพาต 그런데 그 집사님이 아닙니다. 하나님이 우리 아들 고쳐줄 겁니다. แต่คุณแม่คนนี้ก็ปฏิเสธทันทีว่าไม่ใช่พระเจ้าทรงรักษา 그래서 그 엄마는 아들이 낳는 믿음을 가졌습니다. และคุณแม่มีความเชื่อที่จะลูกชายก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ 어제나 오늘 영토로 통하신 예수님 지금 내 아들을 살려주옵소서. พระองค์ทรงเหมือนเดิมเมื่อวานและวันนี้และวันพรุ่งนี้ 저한테 연락이 왔습니다. แล้วคุณแม่ก็โทรมาหาอาจารย์ลี 그날 굉장히 일정이 바쁜 일정이었습니다. ในวันนั้นก็จะมีงานยุ่งมาก 전화가 계속 오고 또 오고 또 왔습니다. ก็โทรศัพท์มาหลายรอบแล้ว 목사님 빨리 와서 우리 아들 기도 좀 해주세요. อาจารย์รีบมาอธิษฐานเผื่อลูกชายของฉันหน่อย 의사는 깨어나지 못한다고 했는데 ก็คุณหมอบอกว่าไม่มีโอกาส 목사님 와서 기도해주면 분명히 깨어날 것 같습니다. แต่ถ้าอาจารย์มาอธิษฐานลูกชายของเราจะฟื้นขึ้นมาใหม่ 당장 병원으로 오세요. อาจารย์เรียกร้องรีบมาเถอะ 근데 지금 일정이 바빠갖고 제가 지금 당장 못 가겠습니다. แต่ข้าพเจ้าตอบเขาว่ามันรายการในวันนี้มันเต็มมาก 목사님 그게 중요한 게 아닙니다. 내 아들을 살리는 게 중요합니다. แต่เขาเรียกร้องต่อข้าพเจ้าว่า อาจารย์รายการอะไรก็ไม่สำคัญ แต่ลูกชายของฉันจะฟื้นขึ้นมาใหม่ 그래서 제가 그 뒤 일정을 몇 개를 취소하고 병원으로 갔습니다. ก็ข้าพเจ้าก็ได้รับการเรียกร้องก็เลยแคนเซิลในรายการบางอย่างแล้วก็รีบไปที่โรงพยาบาล 병원에 가니까 중환자실에 들어가 있는데 의식이 아무도 없습니다. ในที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ผู้ป่วยนอนอยู่เหมือนกับว่าไม่มีหวังเลย 제가 가서 기도를 하는데 그 엄마가 얼마나 답답한지 귀를 하면서 기도를 들으라고 자꾸 옆에서 흔들었습니다. คือขณะที่ข้าพเจ้าวางมืออธิษฐานอยู่นะฮะคุณแม่ก็จะเอาลูกชายของหูของลูกชายต้องฟังอธิษฐานเสียงอธิษฐานของอาจารย์ลีฟังสั่งเสียงของอาจารย์ลีมันดึงหูเลย 의사와 간호사들이 이렇게 좀 의아한 듯 쳐다봤습니다. แล้วก็คุณหมอกับพยาบาลก็มองดูด้วยความแปลกประหลาดนะ 전 기도를 해주고 나왔습니다. 아무런 반응이 없었어요. แล้วอธิษฐานเสร็จสิ้นไม่มีตอบสนองอะไร แล้วข้าพเจ้าก็ออกจากห้องฉุกเฉิน 그날 밤에 의식이 돌아왔습니다. ในคืนวันนั้นลูกชายของเขา 말씀 외에는 여의도 순복음교회 기도 스타일인 주여 삼창후 통성 기도를 드렸습니다. รู้สึกได้รับการหนุนใจมากค่ะโดยเฉพาะเรื่องการอธิษฐานค่ะรู้สึกว่ามีพละใจกับคริสตจักรมากขึ้นเพราะดูแลการอธิษฐานอยู่ที่โบสถ์อยู่ด้วยก็รู้สึกว่าแบบอยากที่จะนำไปหนุนใจพี่น้องที่คริสตจักรด้วยค่ะครับผมชื่ออาจารย์วิบูลย์รัตน์เรืองมณีโรจน์นะครับมาจากคริสตจักรแห่งการเจิมจังหวัดระนองซึ่งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับรู้สึกฟังคำสอนในเช้าวันนี้เห็นพระวิญญาณของพระเจ้าได้เคลื่อนมากเลยครับยินดีมากเลยที่ได้เห็นพระคำที่เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ 사흘 동안 진행된 이번 대송에 참석한 많은 목회자와 성도들은 하나님께서 부어주시는 축복과 기적을 체험하고 하늘나라 확장에 앞장설 것을 다짐했습니다.